เราอยู่กันที่ไหนอยู่ที่300 ยอดนายทำอะไรอ่ะเดินมาส่วนเรากำลังเดินไปคิดว่าเราจะล้มก่อนถึงแก๊สไหมถึงแล้วนี่คือตากล้องประจำตัวและนี่คือกล้องใหม่ของเขาส่วนกล้องเก่าของเขาก็ตกมาอยู่กับเราเมื่อไหร่เขาจะซื้อกล้องใหม่อีกเราจะได้มีกล้องใหม่ฟังดูไม่ค่อยดีนะเราลองถ่ายมุมมองใหม่ๆกันแมววันนี้ไม่ต้องทำงานด้วยแค่นี้เองเหรอวิดีโอพูดหน่อยถ่ายยังไม่ใช่มูแมลงนี่ไม่ใช่หอยทำมือปลาหมึกว่าไข่ปลาหมึกอันไหนดีอันนี้แล้วกันกินอร่อยแบบเท่าฝัน